สวัสดีครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันไฟตกไฟเกินไฟกระชากยี่ห้อเซอร์คอนนะครับเป็น Automatic Voltage Stabilizer ก็คือปรับโวลต์ให้คงที่นั่นเองนะครับตัวนี้เขาก็นิยมกันพอสมควรผมตั้งใจจะเอามาใส่กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับจริงๆเขาก็ดีอยู่แล้วนะแต่ผมต้องการให้ไฟเสถียรมากขึ้นเพื่อป้องกัน UPS ที่ผมใช้มาต่อจากนั้นเพื่อที่จะเอามาขวางไฟก่อนเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับจริงๆเขาก็บอกว่าใช้เครื่องนี้ก็ได้แต่ผมต้องการที่จะเอามากั้นก่อนที่จะมาเข้า UPS แล้วก็ออกมาเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกทีนึงซึ่ง UPS สำรองไฟแต่ตัวนี้ไม่ได้สำรองไฟนะครับตัวนี้จะทำหน้าที่เกลี่ยให้โวลต์เตจสูงขึ้นมาเพียงพอกับการใช้งานเช่นถ้าโวลต์ตกเขาก็จะทำให้โวลต์สูงขึ้นแต่ต้องไม่ตกเกินไปนะโวลต์ไม่หายนะขอแค่โวลต์ไม่เต็มเขาก็จะปรับให้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับสังเกตดูลักษณะหน้าตาเขาไม่มีแบตภายในนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะของการที่จะบอกว่าไฟเข้ามาเท่าไหร่ไฟออกไปเท่าไหร่นะครับจะต้องไม่สูงเกินไปแล้วก็จะมีสีบอกสีส้มกับสีเขียวนะครับเห็นเขาทดสอบแล้วก็น่าใช้พอสมควรนะตัวนี้เขาบอกว่า no backup นะครับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติคุณภาพสูงจากยี่ห้อเซอร์คอนนะครับเขาก็จะบอกว่าให้รายละเอียดผิดเพี้ยนแค่ 1% นะครับประมาณนี้นะแล้วก็จะมีฟังก์ชันให้กดตัวนี้เป็นการกดบอกว่าถ้าเกิดว่าต้องการนับเวลาถอยหลังก่อนค่อยเปิดเครื่องประมาณ180วินาทีก็ให้กดปุ่มเขียวแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดถ้าปุ่มเขียวเนี่ยกดกรณีที่เป็นเครื่องประเภทตู้เย็นตู้แช่อะไรพวกนี้ต้องการรอให้คอมเพรสเซอร์นิ่งก่อนค่อยจ่ายไฟใหม่อีกรอบค่อยเสียบปลั๊กนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์อื่นๆเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปทีวีอะไรพวกนี้ที่แบบไฟตกปุ๊บแล้วก็ไฟมาเขาก็ทำงานต่อเลยไม่ต้องมีดีเลย์ก็ไม่ต้องกดปุ่มสีเขียวนะตัวนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับลักษณะการใช้งานก็ทั่วไปง่ายมากเราก็เอาไปต่อไฟเข้าไฟออกเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ก็ลักษณะการใช้งานของเขาบอกว่าเหมาะกับอุปกรณ์ประเภทเหล่านี้นะครับตามนี้เลยนะลองหยุดดูรูปนะครับสำหรับตัวนี้เป็น KB Series นะครับเป็นรุ่น RL แล้วก็เขามีกำหนดไว้ด้วยนะไฟที่เขาทำงานได้ไฟขาเข้าจะต้องอยู่ที่ประมาณ140ถึง260นะครับมีต่ำกว่า220ไปถึง140ได้นะครับหรือว่าเกินแต่ไม่เกิน160ก็ทำงานได้นะครับเขาจะปรับเกลี่ยให้มาอยู่ประมาณ220โวลต์แล้วไฟขาเข้าบ้านเราปกติอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าเกลียดไม่ได้เป็นอันตรายกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับหน้าที่หลักของเขาก็มีแค่นี้แต่ไม่มีแบตเตอรี่อยู่ภายในฉะนั้นสำรองไม่ได้นะครับเป็นแค่อุปกรณ์ในการควบคุมแล้วก็เกลี่ยไฟขาเข้าเท่านั้นเองภายในกล่องจะหน้าตาคล้าย UPS มากนะครับสังเกตดูตัวนี้ก็จะมีปุ่มให้กดเขาจะยุบเข้าไปข้างในนะครับปกติเขาไม่ได้กดนะ default คือไม่ได้กดนะครับถ้ากดจะเป็นดีเลย์180วินาทีก่อนที่จะจ่ายไฟซึ่งเหมาะกับตู้แช่เหมาะกับตู้เย็นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ทั่วไปเราก็ไม่ต้องกดนะปล่อยออกมานะครับถ้าเกิดว่า under delay ก็คือเขาจะติดกลับมา6วินาทีหลังจากที่เขามีการดับหรือไฟหายนะครับก็จะประมาณนี้กรณีไฟบ้านดับนะตัวนี้เป็นเปิดปิดนะครับส่วนตัวนี้เขียนว่ายี่ห้อเซอร์คอน Automatic Voltage Stabilizer นะครับ Input Output ตามนี้ลักษณะเครื่องก็จะมีหูจับแบบนี้นะครับสามารถยกได้สะดวกนะแล้วก็หนักๆพอสมควรตรงนี้จะมีข้อมูลเขียนไว้แบบนี้มี QR code ให้สแกนนะครับ Serial Number หมายเลขเครื่องโอ้สติกเกอร์สวยดีกันน้ำด้วยนะครับตรงนี้เขียนว่าเป็นเครื่องปรับแรงดันกระแสไฟฟ้านะครับบอก Input Output นะตามนี้นะครับบวกลบ 25% ในขาเข้าส่วนขาออกก็บวกลบ 5% ของ220โวลต์นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อซื้อคอนสแกนเพื่อรับประกันนะครับตามนี้แล้วด้านหลังครับด้านหลังดูเบสิกซิมเพิลมากๆด้านหลังก็จะมีตรงนี้เป็น Output 220โวลต์นะครับก็คือไฟออกได้2ขาเอาไปใช้งาน220โวลต์นะครับเขาก็จะปรับให้ใกล้เคียง220โวลต์มากที่สุดส่วนสายไฟขาเข้าก็จะเป็น3ขาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเซอร์กิตเบรกเกอร์อยู่ตรงนี้12แอมป์นะครับแล้วไฟ140ถึง260โวลต์แฟนอัตโนมัติสตาร์ทที่60องศานะครับก็เสียบไฟแบบนี้เลยผมจะเอามาขวางโซลาร์เซลล์นะไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์ผมมีการสลับไปมาระหว่างโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้านนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าไฟมันจะกระชากผมก็จะเอาตัวนี้มากั้นเพื่อให้ไฟออกนิ่งขึ้นเข้าในบ้านนะครับก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้พอสมควรนะลองต่อทดสอบใช้งานครับผมจะเปิดสวิตช์นะพอเปิดสวิตช์แล้วก็ต้องมาเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับโอเคมาแล้วตรงนี้เขาก็จะมีการบูตนิดนึงนะครับแล้วก็ดีเลย์ปกติดีเลย์6วินาทีโอเคไฟเข้าแล้วอันนี้ดีเลย์กรณีที่ไฟบ้านดับ
นะครับไฟต้นทางดับเลยนะจากนั้นเขาบอกว่าไฟขาเข้าเนี่ยอยู่ที่230นะครับขาออกเขาปรับมาที่216นี่คือไฟบ้านมาประมาณ230นะครับของกรุงเทพนะตรงนี้ไม่มีไฟนะครับตรงที่เป็นสวิตช์เปิดปิดเนี่ยไม่มีไฟมีแค่ออนกับออฟตรงนี้ให้สังเกตอยู่ว่าออนก็คือหน้าจอจะติดนะครับลักษณะการทำงานของเขาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตามนี้นะสัญลักษณ์ก็จะมีในส่วนของ working สีแดงด้านบนสุดนะครับก็จะเห็นไฟหน้าจอขึ้นแล้ว delay low volt แล้วก็ over volt นะครับตรงนี้จะเป็นสถานะเปลี่ยนไปกรณีที่มีการเตือนหรือถึงขีดตรงนั้นนะครับแล้วก็ overload ในการเสียบใช้งานมากเกินไปกำลังวัตต์ของเขา support ไม่ได้ overload ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากสถานะเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานของเขาที่เขาออกแบบมานะครับอุปกรณ์ตัวนี้มาพร้อมคู่มือภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้จะยังไม่มีภาษาไทยนะแต่ก็เป็นขั้นตอนของการใช้งานมีอธิบายแต่ละส่วนคือยังไงบ้างนะครับแล้วก็แต่ละอุปกรณ์จะโชว์แบบไหนนะครับสังเกตดูเขามีบอกนะมีทวิงเกิลแล้วก็คือกระพริบนะครับประมาณนั้นแล้วก็ส่วนอื่นๆเขาก็จะอธิบายไว้ในคู่มือตรงนี้สามารถที่จะค่อยๆดูอ่านรายละเอียดได้นะครับรายละเอียดก็ค่อนข้างถือว่าเยอะพอสมควรผมเอามาต่อให้กับระบบโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับผมมี ATS อยู่นะตัวนี้จะสลับไฟระหว่างไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็จะมีไฟที่มาจากไฟบ้านนะสามารถสลับกันเพื่อที่จะเข้าเลี้ยงระบบที่เป็นไฟที่ใช้งานโซลาร์เซลล์ในบ้านนะครับบางทีโซลาร์เซลล์แบตหมดผมก็เอา ATS ตัวนี้สลับต๊อกแต๊กไปเพื่อที่จะไปรับไฟจากไฟบ้านมาให้นะครับเป็นเหมือนตัวเปลี่ยนเส้นทางไฟนั่นเองถ้าเกิดว่าโซลาร์เซลล์มีไฟอยู่ผมจะมีการดีเทคไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะถ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ลดต่ำลงกว่า 25.3 ผมจะให้สลับไปใช้ไฟบ้านนะครับไฟบ้านก็คือเส้นหนึ่งในนี้แหละมาจากไฟบ้านโดยตรงเลยโดย ATS ตัวนี้จะเป็นคนสลับไปนะครับหลังจากที่ไฟสลับมาแล้วเพื่อที่จะเข้าไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าผมก็จะมาผ่านเครื่องนี้ซึ่งเป็น stabilizer ของ Circon ตัวนี้นะครับจะทำให้ไฟนิ่งขึ้นสังเกตดูไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์ตอนนี้โซลาร์เซลล์ทำงานอยู่นะโซลาร์ชาร์เจอร์จ่ายไฟเข้ามาที่ประมาณ229บ้าง228บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วถูกเกลี่ยเพื่อที่จะให้เป็น220โวลต์บวกลบ 5% ที่เป็นสีเขียวนะครับทุกอย่างโอเคนิ่งๆเลยนะครับตอนนี้ด้านหลังผมจ่ายไฟออกสีดำไป UPS ที่ใช้ภายในชั้น3นะครับแล้วก็ปลั๊กสีขาวที่เป็นสายใหญ่ต่อไฟไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าด้านล่างซึ่งผมประเมินไว้ไม่ให้เกินประมาณ750วัตต์นะครับตัวนี้เครื่องนี้สามารถรองรับได้สบายๆCirconตัวนี้สามารถรองรับได้ค่อนข้างสูงนะครับลองสังเกตการทำงานของเขาเรื่อยๆนะครับสังเกตดูโวลต์ด้านบนที่เป็นโวลต์ขาที่มาจากโซลาร์เซลล์หรือไม่ก็ไฟบ้านก็จะประมาณ230นะครับขึ้นลงนะแล้วเขาก็จะแปลงให้ประมาณ220หมดเลยบวกลบนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ก็222 221นะครับก็โอเคมากๆเลยกับคอนเซปต์แบบนี้ตามคอนเซปต์ของเขานะครับไฟขาเข้าสามารถต่ำได้ถึง140โวลต์สูงได้ถึง260นะเขาก็จะเกลี่ยให้อยู่ในระดับ220โวลต์บวกลบ 5% นะครับก็สบายๆคิดว่าตรงนี้น่าจะตอบโจทย์ของผมได้เดี๋ยวผมลองทดสอบก่อนถ้าเกิดว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์เพิ่มเติมให้แต่คิดว่าตามคอนเซปต์แล้วเนี่ยน่าจะรองรับการสลับไฟของผมได้ถ้ามีการกระชากไฟตกไฟหายระหว่างการสลับเนี่ยคิดว่าตัวนี้น่าจะเอาอยู่ครับก่อนที่จะเข้าไป UPS ซึ่งมันอาจจะทำให้ไฟ UPS กระชากแล้วทำให้ UPS เสียง่ายก็ได้นะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มากั้นเพิ่มนะก็เป็นคอนเซปต์เป็นไอเดียนะครับสามารถที่จะลองหาข้อมูลเพิ่มได้นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องการใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้หรือต้องการข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบหาคำตอบแล้วมาคอมเมนต์ตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ